เอ่ยอยู่ในน้ำเห็นอยู่เต็มเลยไปดูกันค่ะอีมันคือขี้อะไรไม่รู้แม่ตัวอะไรเดี๋ยวไปกันขี้อะไรเนี่ยครับนะเอาไว้ลงอยู่ไลน์ในเฟซบุ๊กต้องยิ้มรอมาเล่นทะเลกันจับปูได้วู้ต้องกดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้น้องๆได้รับชมกันจ้า